โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกางเกงอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนให้ความสนใจมากแล้วก็อยากรู้เพราะว่าจริงๆมีหลายคนพิมพ์ถามผมมาว่าจะมีรีวิวกางเกงยี่ห้อนี้ไหมก็ได้มาอยู่ในครอบครองแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวกางเกงยี่ห้อ Bielo ให้ทุกคนดูกันนะครับว่าดีเทลเขาเป็นยังไงบ้างมีผ้าแบบไหนบ้างทรงเขาเป็นยังไงแล้วก็ใส่ออกมาเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ผมใส่เนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับรวมถึงประวัติความเป็นมาของแบรนด์คร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ไปดูกันครับมาโอเคทุกคนมาเริ่มกันนะครับเริ่มจากแพคเกจจิ้งที่เขาส่งมาก่อนแล้วกันนะจะต้องบอกว่าดีมากนะครับนี่แพคเกจจิ้งเขานะครับที่ได้มาเนี่ยเป็นกล่องที่แบบคุณภาพดีเลยแล้วก็สกรีนบนกล่องด้วยนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูทำเป็นว่าเหมือนกับเขาเพิ่งมาส่งให้เรานะครับคือจริงๆแล้วตอนที่เขาส่งมาเนี่ยเขามีกล่องไปรษณีย์อีกชั้นหนึ่งหุ้มไว้เปิดออกมาเป็นกล่องนี้นะครับก็คือมีเขียนว่า Bielo 2023 มีตราของเขาแล้วก็มีเขียนว่าเป็น Bespoke Traditional Technique and Handmade นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Bielo เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่นะครับซึ่งตัวเจ้าของแบรนด์เองนะครับผมก็เคยได้คุยกับคุณบิ๊กเนาะเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกว่าเขาอยากที่จะทำแบรนด์ Sartorial ที่เป็นเสื้อผ้าสไตล์ Sartorial เนี่ยให้มีความเป็นแฟชั่นผสมรวมถึงว่าเอาคลาสสิกหรือว่าเอาความ traditional จากทั้งอิตาลีและอังกฤษเข้ามาผสมในแบรนด์นี้ก็เลยออกมาเป็น Bielo นะครับตัวของเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยเขาเคยไปร่ำเรียนการทำสูทการทำแจ็คเก็ตมาจากศาสตร์ทั้งฝั่งอิตาลีแล้วก็ฝั่งอังกฤษด้วยนะครับก็คือมีการเอาศาสตร์ทั้ง2ศาสตร์นี้เนี่ยเข้ามาผสมอยู่ในตัวชิ้นงานต่างๆนะครับเขาก็คือเหมือนจะเลือกว่าจากฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาชอบอะไรจากฝั่งอิตาลีเนี่ยเขาชอบอะไรแล้วเขาก็จะเอามาใส่ลงไปในเสื้อผ้าหรือว่าชิ้นงานของเขานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าในแต่ละจุดต่างๆที่เราเห็นกันเนี่ยอันไหนเป็นของอังกฤษอันไหนเป็นของอิตาลีเนาะถ้าเกิดว่าเปิดกล่องออกมาเนี่ยแพ็คกิ้งมาอย่างดีเลยนะครับห่อกระดาษมาแล้วก็มีปั๊มที่เป็นแบบนี้มาด้วยนะครับซีลแบบที่เป็นเทียนหยดแล้วก็ปั๊มตราเป็นเหมือนแบบว่าให้ความ traditional มากๆเนาะทุกคนเท่มากนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูแกะออกมาแล้วแบบคือความเท่คือตราเนี้ยก็คือเป็นตราของแบรนด์เขาด้วยนะทุกคนมันคือความพรีเมียมทุกคนนี่กางออกมาอันนี้เป็นกางเกงตัวแรกนะครับที่เราเห็นทางแบรนด์เขาเคยลงไว้นะเดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังอันบ็อกซ์ให้ดูกันเรียวๆนะทุกคนว่าออกมาเป็นแบบไหนเขาพับมาแบบนี้ก็กางเกงก็จะไม่ค่อยยับเท่าไหร่เนี่ยทุกคนจะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมเลือกสีฟ้ามาเพราะว่าตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวซิกเนเจอร์ของเขานะครับก็คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาเลือกใช้ผ้าลินินกับเทนเซลผสมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากได้ความทิ้งตัวเขาบอกว่าเขาอยากได้ลุคที่มันเป็นลินินแต่ก็ไม่ได้ยับมากแต่ก็ยังมีความทิ้งตัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกบางจนเกินไปเขาก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกผ้าอันนี้มานะเท่าที่ผมจับดูอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันมีความหนาประมาณนึงเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับลินินปกติเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าอันนี้เนี่ยมันมีความแบบกระด้างในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะมันมีความแห้งมีความดรายอยู่ในตัวของมันซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เวลารีดกางเกงหรือเวลากางเกงเป็นทรงเนี่ยมันไม่ได้เสียทรงง่ายแล้วมันก็รีดจีบได้คมสวยนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของผ้าที่มีความแห้งมีความหนากว่าประมาณนึงนะไม่ได้นิ่มมากนะคือแต่ถ้าเกิดว่านุ่มฟูเนี่ยข้อดีข้อสังเกตก็คือมันจะใส่สบายซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นฟิลนุ่มฟูแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นฟิลแบบจีบคมสวยนะทุกคนก็หลายๆคาแรคเตอร์เขาก็เลือกให้แต่ละตัวแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะไปทีละตัวเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวแต่กางเกงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูดีเทลของตัวนี้เลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนมาดูรายละเอียดเจาะลึกดีเทลกันดีกว่านะครับก็คือจริงๆแล้วตัวนี้ต้องบอกว่ามีรายละเอียดต่างๆที่เป็นของฝั่งอังกฤษเยอะพอสมควรนะครับอย่าง Size Adjuster นะครับซึ่งแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า British Gun Style Size Adjuster นะครับก็คือจะเป็นแบบว่าข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากันด้านหลังเนี่ยจะมีลักษณะที่แบบใหญ่กว่านะครับแล้วก็โค้งลงมาแบบนี้นะครับแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับเป็นอีกดีเทลเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดีเทลที่น่าสนใจเลยเนี่ยคือเท่าที่ผมเห็นนะครับเขาเย็บเฉียงทุกคนเย็บเฉียงตรงนี้แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเย็บเฉียงเพื่อขนานกับเส้นนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เขาเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ดูมีความเป็นแฟชั่นแล้วก็ดิ้นออกจากความเป็น tradition เดิมๆของกางเกงพวกนี้นะครับผมรู้สึกว่าเท่ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งดีเทลที่น่าสนใจเลยเนี่ยครับคือฮุกทุกคนคือเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบฮุกแบบนี้นะครับแล้วก็มีกระดุมแปะตรงนี้คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าการติดนะครับเป็นสไตล์ที่เป็นฮุกตรงกลางแล้วก็มีกระดุมอีก1เม็ดตรงนี้นะครับตัวฮุกกับบาร์ที่เขาใช้นะครับคือวัสดุแมทเทียลที่เขาใช้เนี่ยเขาบอกว่าฮุกก็คือตัวที่เป็นตะขอคุณภาพดีมากเลยอะฟีลลิ่งที่จับคือแข็งมากแล้วก็
ดีมากเลยนะทุกคนแล้วก็ตัวบาร์ตัวนี้เนี่ยครับก็คือเป็นตัวที่เอามาเกี่ยวกับฮุกตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาใช้เกรดเดียวกับที่ Savile Row ใช้นะครับ Savile Row ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักเนี่ยก็คือเป็นละแวกหนึ่งในลอนดอนนะครับที่ร้านทำสูตรเก่งๆเก่าแก่ทุกเจ้าหลายๆเจ้าเนี่ยจะเปิดร้านอยู่ในนั้นนะครับก็คือเกรดเดียวกับย่านในละแวกนั้นเนี่ยเขาใช้กันนะครับก็คือค่อนข้างที่จะเป็นท็อปคุณภาพหรือว่าน่าจะเป็น the best เท่าที่เราจะหาได้เพื่อมาเป็นวัสดุในเวลานี้นะครับก็คือเป็นเกรดเดียวกับเจ้าดังๆที่อังกฤษเขาใช้กันแหละนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดีเทลในการยึดตัวฮุกและบาร์ก็จะเป็นดีเทลงานมือทั้งหมดนะครับทุกคนเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเป็นฮุกเนี่ยเขาก็จะยึดด้วยงานมือเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ดูใกล้ๆนะครับก็จะเป็นงานมือนะครับซึ่งจริงๆฮุกเราก็จะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะเห็นชัดๆกับตัวบาร์นะครับที่เป็นงานมือตรงถักตรงนี้นะครับเพื่อยึดเข้ากับตัวกางเกงนะครับส่วนพอฮุกกับบาร์ยึดกันตรงกลางนี้แล้วฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นกระดุมนะครับซึ่งพูดตามตรงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมดูงานและวิเคราะห์งานของ Biello เนี่ยก็คือเขาจะค่อนไปทาง British ซะมากกว่าหรือว่าทางอังกฤษซะมากกว่านะเพราะว่าอย่างแถบแบบนี้เนี่ยเขาก็จะนิยมกันทางฝั่งอังกฤษนะไม่ได้ยาวมากแล้วก็เป็นแนวแบบสแควร์แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นอิตาเลียนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอาจจะแบบบางทีอาจจะยาวมาหน่อยแล้วก็จะเป็นโค้งๆนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เพราะฉะนั้นจะได้ความที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า formal กว่าเรียบร้อยกว่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะมีการผสมผสานของทั้ง2แบบนะเพราะว่าดีเทลหลักๆที่เป็นอิตาเลียนเลยก็คือกระเป๋าหลังนะครับทุกคนซึ่งกระเป๋าหลังอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์เหมือน patch pocket ในแจ็คเก็ตของอิตาเลียนนะครับก็คือจะเป็นแนวแบบตัดโค้งแบบนี้แล้วก็ก้นกระเป๋าก็จะมีความโค้งเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็มีความเป็นกลิ่นอายของอิตาเลียนเข้ามาผสมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขาประมาณนึงเลยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นกระเป๋าท้ายกางเกงที่เป็นรูปทรงนี้เนาะเพราะว่ามันก็มีความที่เป็น uniqueness ของแบรนด์เขาผสมเข้ามาแล้วก็มีความเป็นดีไซเนอร์เข้ามาผสมอยู่ในชิ้นงานที่เป็น sartorial นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเหตุผลที่เหมือนกับเขาบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยเป็น sartorial ที่มีความเป็นแฟชั่นเข้ามาผสมเนาะจริงๆอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลที่ผมรู้สึกว่าเท่เหมือนกันนะครับโอเคอีกดีเทลหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือจริงๆแล้วปกติแล้วจีบเราก็จะหันออกด้านนอกถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการพับจีบที่เป็นแบบก็คือจะเป็นกลับด้านเข้ามาด้านในหันเข้าด้านในแบบนี้นะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลที่เป็นกิมมิคแล้วก็เป็นลูกเล่นสนุกที่หลายๆเจ้าก็ใช้กันเท่เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเอาจริงๆพอดูดีไซน์โดยรวมของเขานะผมก็รู้สึกว่ามันดูแบบคลาสสิกแต่ก็ยังมีความทวิสต์อยู่เล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยจะมีความเรียบร้อยที่มันค่อนข้างบาลานซ์นะเรียบร้อยข้างบนแล้วก็ตรงเนี้ยก็มีความเบรกความเป็น tradition อยู่นิดๆส่วนด้านหลังเนี่ยก็มีความที่เป็นเรียบร้อยเหมือนกันก็คือ British Gun Style เนาะออกมาแล้วก็มาแหวกตรงที่เป็น Italian Patch Pocket ประมาณนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือส่วนของปลายขานะครับนี่เขาก็จะมีดีเทลด้านในที่เขาใส่เป็นส่วนที่เขาเรียกว่า Kick Tape นะครับหรือว่า Heel Stay นะครับตรงเนี้ยก็เหมือนเป็นกันด้านในอีกทีเพื่อที่จะกันผ้าตรงนี้เนี่ยไปเสียดสีกับรองเท้าแล้วก็เกิดการเสียหายขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วอีกหนึ่งเหตุผลหลักอันนี้เหตุผลส่วนตัวนะครับไม่ได้มีหลักวิชาการใดๆก็ตามกางเกงที่มีคิกเทปเนี่ยผมรู้สึกว่าพอมีแล้วอะน้ำหนักของช่วงปลายขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแล้วมันทำให้กางเกงเนี่ยมันทิ้งตัวสวยขึ้นด้วยนะครับนอกจากการเบิ้ลแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยก็ช่วยให้มันทิ้งตัวสวยแล้วก็ทำให้กางเกงเราอะมันเป็นทรงสวยเวลาเราใส่นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลที่ผมรู้สึกว่าเขาก็ให้ความสำคัญดีเพราะว่าเอาจริงๆแล้วการใส่คิกเทปหรือฮีลสเตนเนี่ยเราก็จะเห็นได้หลักๆจากงานเกรดที่เป็น bespoke ในระดับสูงๆนะครับที่เขาจะชอบใส่เข้ามาให้กันบางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเอาเป็นแถบผ้าที่เป็นยี่ห้อของแบรนด์เนี่ยมาใส่ตรงไปตรงนี้นะครับเพื่อให้แบบเราเห็นว่าเราใช้ผ้าอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคทุกคนอันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆของตัวสีฟ้านี้นะครับซึ่งสีฟ้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคอลเลกชันแรกของเขานะซึ่งตอนนี้เขาออกคอลเลกชันที่2มาแล้วก็จะมีสีที่ผมใส่อยู่แล้วก็สีขาวด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีสีดำอีกสีนึงมั้งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมี3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีก2ตัวนี้ให้ดูกันด้วยแต่ว่าเรื่องของการใส่เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองนะเพราะว่าผมเอามาอันบ็อกซ์พร้อมกับทุกคนเดี๋ยวผมตะเรื่องของความสบายความรู้สึกในการสวมใส่แล้วก็ใส่ออกมาเป็นยังไงไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราลองให้ดูตอนหลังเนาะเดี๋ยวเรารีวิวอีก2ตัวนี้ให้ดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่พร้อมๆกันเนาะทุกคนครับมาต่อที่ตัวสีขาวนะครับตัวที่2อันนี้เป็นผ้าสไตล์ที่ผมบอกว่ามันจะมีความนุ่มฟูแล้วก็บางกว่าตัวนั้นนิดหน่อย
แต่ว่าแวบแรกที่สัมผัสเลยให้ความรู้สึกที่แบบนุ่มและเย็นเวลาใส่ต้องสบายแน่ๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้ดูกันอีกทีนึงนะแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ของตัวนี้เนี่ยหลักเลยก็คือกระเป๋าหลังทุกคนอันนี้จะมีความเป็นคลาสสิกมากขึ้นแล้วเพราะว่ากระเป๋าหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นแบบ Jetted Pocket Jetted Pocket เนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าอยู่ด้านในกระเป๋าซ่อนแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นเส้นแบบนี้แล้วกระเป๋าอยู่ด้านในแล้วก็ติดกระดุมนะครับแต่ว่าตัว Size Adjuster เนี้ยก็จะเป็นสไตล์เดิมก็คือเป็น British Gun Style นะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนผ้าเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นคอตตอนนะครับซึ่งก็เป็นคอตตอนร้อยนะครับแล้วก็ให้ฟีลลิ่งที่เป็นแบบเบาๆเย็นๆสบายๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนดูใกล้ๆนะครับทุกคนจะเห็นลายผ้าว่าเป็นคอตตอนทวิลนะครับเพราะว่าจะเป็นลายเฉียงแบบนี้แต่ว่าเขาบอกว่าทรงเนี่ยคอลเลคชันใหม่2ตัวนี้ตัวที่ผมใส่กับตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับตัวนั้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวสีฟ้าเนี่ยตัวแรกจะเป็นทรงที่เป็นเทเปอร์หน่อยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นคลาสสิกฟิตขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็นทรงตรงนะครับขาไม่ได้เทเปอร์เท่าตัวสีฟ้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดีเทลสำคัญก็คือนี่คลิกเทปเหมือนเดิมครับทุกคนก็คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจนะเพราะว่าอย่างสีฟ้าตัวนั้นเนี่ยซับในเป็นสีดำเขาเลือกใช้คลิกเทปสีดำแต่ว่าอย่างตัวนี้เนี่ยสีขาวใช่ไหมถ้าใช้ซับในสีดำมันก็จะแบบคอนทราสต์กันไปหน่อยเขาก็เลือกใช้คลิกเทปสีครีมแล้วก็ดีเทลสุดท้ายนะครับของตัวสีขาวนี้นะครับที่แตกต่างจากตัวสีฟ้าก็คือตัวนี้เนี่ยเขามีดีเทลเป็นดับเบิลฮุกนะครับก็คือถ้าเกิดว่าตัวสีฟ้าเนี่ยตรงปลายด้านนี้จะเป็นกระดุมใช่ไหมแต่ว่าตัวสีขาวจะเป็นฮุก2อันแบบนี้นะครับเขาบอกว่าสไตล์ดับเบิลฮุกแบบนี้เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยครับแล้วก็เกี่ยวเข้าไปเวลาติดนะครับก็ติดเข้าไปตัวแรกนะครับแล้วก็ติดเข้าไปตัวที่2นี่ตีออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าสไตล์ดับเบิลฮุกแบบนี้นะครับมันเป็นสไตล์ที่เป็นของ Savile Classic เลยก็คือ Classic Savile Style เนี่ยเขาจะใช้เป็นดับเบิลฮุกแบบนี้กันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีความเป็น British อยู่สูงนะครับมีความเป็นอังกฤษอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับแบบอังกฤษเท่าไหร่นะเพราะปกติส่วนใหญ่เราใส่อิตาเลียนเนาะแต่ว่าได้เปลี่ยนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนดีเทลข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนดูมองภาพกว้างเนี่ยข้างบนเป็นเหมือนเดิมข้างล่างเปลี่ยนเป็น Jetted Pocket เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เรียบร้อยดีเหมือนกันเนาะฟีลลิ่งของตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เรียบร้อยขึ้นมากว่าตัวสีฟ้าเยอะเลยเพราะว่าโอเคกระเป๋าแพชหายไปเป็น Jetted Pocket กระดุมด้านหน้าหายไปเป็นฮุกตัวนี้จะมีความเรียบร้อยมากๆประมาณนึงเลยตัวต่อไปนะครับตัวนี้ไหนๆผมใส่อยู่แล้วเดี๋ยวผมไปยืนพูดรีวิวให้ทุกคนดูทรงแล้วก็ดูดีเทลของตัวนี้แล้วกันนะครับไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีเทลของตัวลายดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยที่เป็นผ้าลินินคอตตอนนะครับทุกคนก็มันก็จะเป็นฟิลแบบผ้าลายแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับการทำผ้าลายไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตสูทหรือว่ากางเกงเนี่ยก็คือการต่อผ้านะครับต่อลายให้มันสมูทนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกางเกงเนี่ยหรือว่าเสื้อผ้าชิ้นนึงเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ผ้าแค่ส่วนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นมันมีหลายส่วนมาชนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีการที่ส่วนหนึ่งมาชนกันอย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ยทุกคนเห็นด้านข้างไหมมาชนกันของผ้านะครับซึ่งเขาก็จะเลือกการวางผ้าให้ลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นลายใหญ่มาอยู่ชิดกับลายใหญ่มันก็จะดูไม่สวยถูกไหมมันก็จะทำให้รักษาระยะห่างให้มันแบบเว้นว่างพอๆกันเพื่อให้มันเกิดความสมูทแล้วก็ดูไม่ได้ขัดตาหรือว่าดูไม่ได้รกสายตาประมาณนั้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนที่เขาบอกว่าทรงของคอลเลกชันใหม่ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เทเปอร์เท่าตัวก่อนหรือว่าตัวสีฟ้านะครับก็อันนี้เนี่ยพอใส่ออกมาแล้วผมรู้สึกว่าทรงกำลังโอเคนะครับเพราะว่ามันก็เป็นทรงที่จริงๆแล้วผมก็ใส่ขากว้างประมาณนี้อยู่แล้วก็ความเทเปอร์เนี่ยเทเปอร์นิดเดียวหรือว่าแทบจะตรงลงไปเลยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราแฮปปี้นะครับทรงนี้ดีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลองสีฟ้านะเดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวก็มารีวิวให้ดูด้วยทุกคนก็คือทรงของตัวสีขาวและตัวสีลายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสเตรทฟิตขึ้นมาหน่อยผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับใส่แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเอวเนี่ยมีความเอวสูงอยู่ประมาณนึงนะเลยสะดือขึ้นมานิดนึงนะครับทุกคนเลยสะดือขึ้นมาประมาณน่าจะครึ่งนิ้วได้นะครับหรือว่าเกือบนิ้วหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นซึ่งก็ถือว่าสูงเลยนะครับทุกคนแล้วผมก็รู้สึกว่าใส่โอเคเลยนะครับทุกคนนี่ผ้าก็โอเคทรงก็โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบลายแบบนี้นะก็ลองไปดูกันได้นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองสีฟ้ากับสีขาวให้ดูด้วยนะครับซึ่งสีขาวเนี่ยจะเป็นทรงเดียวกันแต่ว่าผ้าต่างชนิดกันไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนอันนี้เป็นตัวสีขาวนะครับอีกหนึ่งตัวที่ฟิตติ้งเนี่ยกับทรงเนี่ยจะเหมือนกับตัวลายเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้เป็นผ้าคอตตอนซึ่งเอาจริงๆต้องบอกว่าผ้านี้เย็นกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยแล้วก็เบากว่าแล้วก็ทิ้งตัวได้ไม่เหมือนตัวนั้นเนาะตัวนั้นจะมีความหนาแล้วก็มีความจีบคมแต่ว่าอันเนี้ยจะมีความนุ่มฟูสบายแล้วก็ผ้าเบากว่าแต่ว่าสีขาวเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าผมใส่นะผมจะชอบใส่กับพวกรองเท้าหนังกลับอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสีขาวว่ามันเป็นสีที่มันใส่แล้วชิลแล้วก็เอาจริงๆตัวเนี้ยผมว่า
เหมาะกับหน้าร้อนเลยนะเพราะว่ามันบางๆเบาๆสบายๆแล้วก็อย่างเงี้ยแมทชิ่งกับรองเท้าแตะแบบนี้ก็ง่ายดีนะครับผมจะชอบใส่กับเสื้อยืดฟิลประมาณนี้นะครับก็รู้สึกได้ถึงความชิลๆดีแต่ถ้าเกิดว่าจะใส่เรียบร้อยใส่กับแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยเราก็มาเน้นความเรียบร้อยที่ด้านบนเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็แจ็คเก็ตสักตัวหรือผูกไทก็ได้อีกเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าจริงๆสีขาวเนี่ยใส่ง่ายมากๆนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าจะใส่สีขาวนะก็ลองแมทช์แบบง่ายๆแบบนี้ดูก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับสีขาวตัวนี้ดีเทลจะเหมือนตัวลายทั้งหมดนะครับเป็น Jetted Pocket จะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวลายเนี่ยจะเป็นกระดุมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นดับเบิลฮุกนะครับก็คือมีฮุก2อันตรงนี้นะครับแต่ว่าเอวสูงเท่ากันคัตติ้งปลายขาความกว้างขาเท่ากันนะครับก็ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอีก1ตัวที่คัตติ้งจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับซึ่งจะมีความเทเปอร์มากขึ้นคือตัวคอลเลกชันก่อนของเขานะครับตัวสีฟ้าไปดูกันโอเคครับทุกคนตัวสุดท้ายนะครับตัวสีฟ้าหรือว่าตัวที่เป็นคอลเลกชันก่อนของเขานะทรงก็จะมีความเทปเปอร์เข้ามามากขึ้นนะครับก็คือจะไม่ได้เป็นทรงตรงเหมือน2ตัวแรกนะครับเทปเปอร์ก็คือสอบเข้ามาหน่อยนะครับตรงปลายขามันก็จะมีความที่เหมือนกับว่าปลายขากว้างไม่เท่ากับช่วงบนนะมันก็จะได้ความที่เป็นแบบเล็กสอบเข้ามาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งเอาจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าสีนี้ใส่ยากนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าสีก็เหมือนกางเกงยีนสีอ่อนหรือว่าสีซีดๆตัวหนึ่งนะครับเราก็เลยเอามาแมทชิ่งคล้ายๆกับว่าเรากำลังแมทชิ่งกางเกงยีนสีซีดเนาะอันนี้ผมก็เลยใส่ให้มันเป็นแนวแบบง่ายๆแคชชวลแล้วก็สตรีทหน่อยนะครับคิดซะว่ามันเป็นกางเกงยีนสักตัวหนึ่งใส่กับรองเท้าผ้าใบใส่กับหมวกใส่กับเสื้อยืดที่มีลายแบบวินเทจอย่างนี้นิดนึงนะครับอาจจะแมทช์ยากมากกว่าตัวอื่นที่เป็นสีแบบง่ายๆเบสิกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดว่ามันเป็นกางเกงยีนตัวหนึ่งผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้แมทช์ยากนะครับแล้วผ้าใส่สบายด้วยทิ้งตัวโอเคด้วยแล้วก็มีความเย็นมีความลื่นๆประมาณหนึ่งนะครับทุกคนลุคที่ได้ออกมาก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะหรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากเพิ่มความฟอร์มอลเข้าไปใส่แจ็คเก็ตเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนี่ด้วยความที่กางเกงเป็นกางเกงลินินเนาะแจ็คเก็ตผมก็เลือกเป็นลินินเหมือนกันเลือกเป็นสีเขียวเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้ปกติผมใส่กับยีนสีฟ้าแล้วอย่างเงี้ยแล้วสวยนะครับออกมาก็จะเป็นฟิลประมาณนี้นะทุกคนผมรู้สึกว่าโอเคนะคู่สีมันไปด้วยกันได้อยู่นะครับทุกคนแล้วก็เป็นฟิลแบบแมทชิ่งสไตล์แบบสนุกแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าให้รีวิวกางเกงตัวนี้เพิ่มอีกหน่อยนะจริงๆกระเป๋าหลังผมว่าเท่แต่ว่าในขณะเดียวกันก็แอบล้วงยากนิดนึงเนาะเพราะว่าปากมันมีความแคบเข้ามากว่าปกตินิดนึงนะลองดูนะครับทุกคนว่าเป็นสไตล์ที่ทุกคนชอบไหมเนาะเอาจริงๆทุกคนก็ลองไปดูได้นะทุกคนว่ากางเกงเบียโร่3ตัวที่เรารีวิวให้ฟังกันวันนี้เนี่ยว่าใครชอบสีไหนใครชอบผ้าแบบไหนแล้วก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะทุกคนเพราะว่าจริงๆเขาก็จะมี LINE มี IG แล้วก็มี Facebook Page นะครับเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้ให้นะทุกคนก็ลองติดต่อได้เพราะว่าจริงๆเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็ทุกคนให้ความสนใจอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็เอาจริงๆพอลองแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จริงๆราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็ฟิตติ้งก็คือตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังหากางเกงที่เป็นเรนจ์ราคาเนี้ย 3,000 กว่าบาทไม่เกิน 4,000 ผมรู้สึกว่าโอเคเลยแล้วก็บริการที่เขามีนะครับเขามีบริการทำความยาวขาให้ฟรีนะครับก็คือทุกคนสามารถวัดความยาวขากางเกงที่ทุกคนใส่อยู่แล้วก็ส่งให้เขาได้แล้วก็ส่วนเก็บเอวเนี่ยตอนนี้เขายังไม่มีบริการเก็บเอวนะครับเขาจะมีเป็น MTO นะครับแต่ว่า MTO เนี่ยจะมีสำหรับบางโมเดลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำสำหรับคนที่ไซส์เหลื่อมๆนะครับเพราะปกติเนี่ยเขาจะมีไซส์30 32 34แต่ถ้าเกิดว่าใคร33 35เนี่ยก็ต้องลองสอบถามเขานะครับว่า MTO เนี่ยเขามีแบบไหนบ้างส่วน MTM เนี่ยก็มีให้บริการเหมือนกันยังไงทุกคนลองทักไปหาร้านเขาได้นะครับร้านเขาก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลทุกอย่างไว้ให้ทั้งใต้คลิปแล้วก็เมื่อกี้ที่ขึ้นไปให้ทุกคนดูนะครับซึ่งในเรื่องราคานะครับถ้าเกิดว่า MTO เนี่ยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดว่า MTM ที่เป็นสินค้าในคอลเลกชันก็คือสินค้าที่เขามีอยู่แล้วแต่เราอยากทำ MTM เนี่ยเขาก็จะมีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะยังไงทุกคนลองพิมพ์ไปสอบถามข้อมูลกับทางร้านค้าเขาได้ก็ลองดูนะครับทุกคนอันนี้เป็นคอลเลกชันกางเกงจาก Bielo นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ใหม่ที่ผมรู้สึกว่าทุกคนให้ความสนใจเราก็เลยไม่พลาดที่จะนำมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้นะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ